ภาพพายุทอร์นาโดพัดถล่มหลายเมืองทั่วสหรัฐทั้งในรัฐนิวเจอร์ซีย์นิวยอร์กและเพนซิลเวเนียกรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐเตือนว่าหลังจากนี้จะมีพายุทอร์นาโดอีกหลายลูกเคลื่อนผ่านภูเขาโอไฮโอและเทนเนสซีทำให้เกิดลมกระโชกแรงและลูกเห็บขนาดใหญ่สร้างความเสียหายรวมถึงฝนที่ตกหนักอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันขณะเดียวกันสหรัฐกำลังเตรียมการรับมือกับฤดูพายุเฮอริเคนที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์หน้าบริเวณสมุทรแอตแลนติกซึ่งนักพยากรณ์ระบุว่าอาจมีความรุนแรงมากกว่าปกติ